เจ้าโบออกเดินทางไกลถึง26วันเพื่อกลับบ้านเก่าที่ไอร์แลนด์เหนือนะครับองค์กรการกุศลสำหรับช่วยเหลือสุนัขและแมวที่สูญหายได้เผยแพร่เรื่องราวสุดประทับใจนะครับของเจ้าคูเปอร์สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ที่ได้หนีออกจากบ้านใหม่ทันทีนะครับหลังจากที่ได้รับอุปการะนะครับเพียงไม่นานโดยมันนะครับได้ใช้เวลาเดินทางถึง26วันในการเดินทางไปยังบ้านเก่าของมันนะครับที่อยู่ห่างไกลจากครอบครัวใหม่ของมันถึง64กิโลโดยทางด้านเจ้าของใหม่นะครับก็ได้ออกตามหาและหลังจากที่เขาได้ตามหาจนพบตัวเจ้าคูเปอร์นะครับเขาก็ได้พามันกลับไปเลี้ยงดูต่อพร้อมทั้งเขาก็ได้บอกว่าเขาดีใจมากที่เจ้าคูเปอร์นั้นปลอดภัยดีและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะคุ้นเคยในบ้านใหม่หลังนี้แล้วด้วยแหมไปสักไกลเลย64กิโลเจ้าคูเปอร์